บนโซเชียลมีแชร์เตือนว่าขณะนี้มีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ระบาดมีคนเสียชีวิตแล้วและมีเฝ้าระวังอีก8 รายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอธิบดีกรมควบคุมโรคครับเรื่องที่แชร์กันนี้จริงเหรอครับการมีผู้ป่วยจริงมีการระบาดไหมก็จริงในปี 2562 เนี่ยเราเจอผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่ที่มีการรายงานเนี่ยมากกว่า 300,000 กว่าคนเมื่อเปรียบเทียบกับปี 2561 ประมาณ100,000 กว่าคนเพียงแต่ว่าปี 62 แม้เจอผู้ป่วยเยอะแต่จำนวนผู้เสียชีวิตน้อยกว่าเขาบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ไม่ใช่เลยครับตัวนี้มันใหม่อยู่แต่มันใหม่เมื่อปี 2009 แต่ตอนนี้มันผ่านมา 10 ปีแล้วมันไม่ใหม่ทุกปีก็จะเจอตัวเชื้อพวกนี้แต่มันจะมีความแตกต่างรายละเอียดเล็กๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปซึ่งเป็นปกติของไวรัสที่มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีเล็กๆทีละน้อยมีคนเสียชีวิตด้วย1 รายเนื่องจากว่าตัวที่แชร์เนี่ยไม่ลงรายละเอียดถามว่าไข้หวัดใหญ่เป็นแล้วทำให้เสียชีวิตไหมเป็นได้แต่มันต้องติดเชื้อลามลงไปยังระบบทางเดินหายใจส่วนล่างซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือเรียกว่าปอดอักเสบหรือปอดบวมนั่นเองและในบางรายมันมีการติดเชื้อแบคทีเรียซักซ้อนหรือไม่ก็ลามไปจนกระทั่งติดเชื้อกระแสโลหิตอัตราตายมันก็จะสูงเพราะนั้นรายนี้เจ้าหน้าที่ของเราไปสอบสวนสิ่งหนึ่งที่พบก็คือผู้ที่เสียชีวิตมีโรคประจำตัวเป็นคนที่มีภาวะอ้วนมากกว่าคนปกติส่วนที่3ผู้ป่วยรายนี้อาจจะรักษายังไม่ครบถ้วนได้กลับบ้านแล้วก็ย้อนกลับมารักษาอีกทีหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตในวันเดียวกันนั่นก็หมายความว่าการเสียชีวิตไม่ได้เป็นเหตุจากตัวเชื้อมันมีความรุนแรงมากขึ้นแต่เป็นเหตุความจำเพาะของตัวบุคคลนั้นๆเองและยังมีเฝ้าระวังอีก8 คนอีก8 คนนี้เราไปตามทั้งหมดนะครับก็พบว่าทุกคนเนี่ยก็อาการดีขึ้นโดยลำดับและโดยปกติเนี่ยตัวไข้หวัดใหญ่ถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนใดๆก็จะหายเป็นปกติดีภายใน 7-14 วันนะครับแม้จะไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่แต่เราก็ต้องเฝ้าระวังคนที่อยู่รวมกันในองค์กรคนนึงเป็นไข้หวัดนั่นหมายความว่าคนรอบข้างที่สัมผัสเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเพราะนั้นเราจึงแนะนำนะครับว่าใครป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยให้หยุดไม่ต้องมาทำงานหรอกไม่ต้องขยันมากถ้าถึงมาป๊อปเนี่ยนั่นหมายความว่าทั้งตัวบุคคลก็ไม่รับผิดชอบต่อคนอื่นขณะเดียวกันตัวองค์กรเนี่ยก็ไม่มีการจัดการเพื่อที่จะตัดตอนวงจรเหล่านี้ต้องตื่นตัวแล้วตระหนักแต่ไม่หันอากาศอย่าปิวนะครับเดี๋ยวกลายเป็นตระหนกเพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันป้องกันได้1เราป้องกันแม่เราเป็นก็เป็นหลีกเลี่ยงที่จะไปสัมผัสหรือไปใกล้ชิดหรือคุกคีกับคนที่เป็นไข้หวัดหรือถ้าเกิดเราเป็นกลุ่มเสี่ยงน้ำหนักเกินมีโรคประจำตัวเป็นผู้สูงอายุเป็นเด็กเล็กเป็นหญิงมีครรภ์พวกนี้สามารถไปรับวัคซีนได้ซึ่งวัคซีนเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณไม่น้อยกว่า14 วันหลังฉีดที่จะมีภูมิต้านทานและก็ควรฉีดทุกปีไม่ได้ฉีดแล้วบอกว่าป้องกันไปตลอดชีวิตป้องกันหรือลดโอกาสที่จะเป็นไข้หวัดหรือถ้าเกิดเป็นก็ยังลดความรุนแรงคนที่เป็นแล้วอย่าชะล่าใจต่อให้เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าเรารู้จักดูแลให้ดีแล้วก็รู้จักว่าเวลาไหนที่จะต้องไปพบแพทย์จะลดการเสียชีวิตถ้ามีไข้และไข้ยังไม่ดีขึ้นหรืออาการโดยทั่วไปรู้สึกมันแย่ลงภายใน2 วันเนี่ยให้พึงสังวรว่ามันน่าจะมีความผิดปกติก็ควรไปพบแพทย์อธิบดีกรมควบคุมโรคชี้ว่าหลายส่วนในข้อความนี้เป็นคำแนะนำจริงครับแต่ก็มีส่วนที่ทำให้เข้าใจผิดได้ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับไม่ควรแชร์เลยเพราะว่าตัวเชื้อนี้มันเป็นสายพันธุ์ 2009 ซึ่งเมื่อเทียบกับในอดีตมันคือใหม่แต่ตอนนี้เนี่ยตัวนี้ไม่ใช่เชื้อตัวใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับเรียนรู้รักษาสุขภาพด้วยการป้องกันอย่างเข้าใจไม่ตื่นตระหนกนะครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์การแชร์ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนอาจส่งผลกระทบต่อคนที่คุณรักโดยคาดไม่ถึงนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์